Imagine Analytics KPI คุณต้องติดตามและประเมินตัวชี้วัดตามวงรอบเป็นประจำไหมต้องรอรับข้อมูลพร้อมหลักฐานประกอบแต่ละตัวชี้วัดจากคนหลายคนจากหลายหน่วยงานหรือเปล่าใช้โปรแกรม Spreadsheet เช่น Excel หรือ Google Sheet ในการบันทึกและรวบรวมข้อมูลอยู่ไหมปัญหาที่พบบ่อยคือมันยุ่งยากและใช้เวลามากในการรวบรวมจัดระเบียบและประมวลผลข้อมูลเพราะต้องรอรับไฟล์จากหลายที่การตรวจสอบย้อนกลับการหาข้อมูลอ้างอิงย้อนหลังก็ลำบากและเป็นเรื่องยากมากๆที่จะตรวจสอบประวัติวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาการของตัวชี้วัดแต่ละตัวข้ามหลายรอบการประเมินเดิมระบบ KPI พัฒนาขึ้นเพื่อแก้ปัญหาข้างต้นและอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานหนึ่งที่ต้องติดตามและประเมินตัวชี้วัดกว่า300ตัวมีผู้ให้ข้อมูลจากกว่า10หน่วยงานทุกรอบ6เดือนเพื่อใช้ในการประเมินมาตรฐานการทำงานด้านหนึ่งในนามประเทศไทยหลังจากที่หน่วยงานได้ใช้ระบบก็มีความพึงพอใจเพราะปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไขการทำงานและประสานงานเป็นระบบมากขึ้นการทำรายงานสรุปและการตรวจสอบย้อนกลับง่ายขึ้นเร็วขึ้นที่สำคัญคือผู้บริหารได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำเพื่อใช้ประกอบการวิเคราะห์และตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วเราคิดว่าระบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้อีกหลายๆหน่วยงานได้เช่นกันอย่างไรก็ตามเพื่อช่วยให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นจึงขอยกตัวอย่างขั้นตอนการใช้งานระบบดังนี้เริ่มจากผู้ดูแลระบบเพิ่มผู้ใช้งานเข้าระบบและกำหนดบทบาทว่าเป็นผู้บริหารเพื่อดูข้อมูลอย่างเดียวเป็นผู้กำหนด KPI และค่าเกณฑ์หรือเป็นผู้ให้ข้อมูลผลการประเมินจากนั้นทีมกำหนด KPI ประชุมพร้อมกรอกข้อมูลตัวชี้วัดแต่ละตัวเข้าระบบพร้อมกำหนดค่าเกณฑ์โดยจะใช้เป็นแบบเชิงปริมาณเช่นไม่น้อยกว่า 90% หรือเชิงคุณภาพเช่นมีหรือไม่มีก็ได้สามารถใส่ลาเบลหรือแท็กให้กับแต่ละตัวชี้วัดหรือจัดเรียงลำดับตัวชี้วัดเพื่อจัดระเบียบตัวชี้วัดให้เป็นไปตามที่ออกแบบไว้และง่ายในการสรุปผลจากนั้นมอบหมายให้ผู้ที่รับผิดชอบในการรายงานผลแต่ละตัวชี้วัดพร้อมทั้งกำหนดวันที่ของรอบประเมินโดยสามารถกำหนดว่าจะให้ส่งอีเมลแจ้งเตือนผู้ที่ต้องรายงานผลล่วงหน้าโดยอัตโนมัติเมื่อไหร่บ้างผู้รายงานผลตัวชี้วัดสามารถกรอกข้อมูลแต่ละตัวชี้วัดพร้อมแนบไฟล์หลักฐานที่เกี่ยวข้องในกรณีที่ไม่ผ่านต้องระบุเหตุผลประเภทของข้อขัดข้องและข้อเสนอแนะเพื่อวิเคราะห์แนวทางดำเนินการต่อไปได้อย่างเป็นระบบนอกจากนี้ผู้รายงานผลสามารถร้องขอเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขตัวชี้วัดหรือส่งการรายงานผลที่เรียบร้อยแล้วผ่านระบบได้เลยทีมกำหนด KPI สามารถรับรองผลที่ได้รับรายงานในระบบและล็อกไม่ให้สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงผลได้นอกจากนี้ทีมกำหนด KPI สามารถตรวจสอบสถานะว่ามีกี่ KPI ที่เรียบร้อยแล้วและยังไม่เรียบร้อยดูสรุปผลการประเมินแบบเรียลไทม์ดูพัฒนาการของแต่ละ KPI ข้ามรอบการประเมินและ Export ข้อมูลเพื่อไปวิเคราะห์แบบออฟไลน์ได้เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการทำงานทีมกำหนด KPI สามารถสร้างรอบการประเมินใหม่โดยการ Copy จากรอบการประเมินเก่าสามารถเพิ่มลบหรือแก้ไขรายละเอียดแต่ละตัวชี้วัดให้สอดคล้องกับรอบการประเมินใหม่ได้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพได้มากขึ้นหากสนใจสามารถติดต่อขอทดลองใช้งานระบบฟรีได้ทุกช่องทางการติดต่อ